สวัสดีครับวันนี้วันที่3มกราคม2562เวลา 16:40 นาทีได้ประกาศที่กรมอุตุแจ้งเตือนวาตภัยที่จะเกิดขึ้นชื่อวาตภัยว่าปลาบึกซึ่งจะเคลื่อนที่เข้าพื้นที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมทั้งพื้นที่บริเวณใกล้เคียงในเขตพื้นที่อ่าวไทยที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศของพื้นที่หมู่ที่5ตำบลชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับบรรยากาศก็จะมีฝนตกโปรยปลายแล้วก็มีเมฆฝนจำนวนมากในพื้นที่นะครับคาดว่าลมพายุจะเข้ามาหรือไม่อย่างไรก็จะติดตามให้รายงานให้ทราบต่อไปครับวันนี้วันที่4มกราคม2562เวลาเขาบอกว่าพายุจะเข้าเวลา 3 โมงถึง 4 โมงวันนี้พายุกำลังพัดโอ้โหโอ้โหอ้อยยานี่พื้นที่ของหมู่ที่5ตำบลชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับดูความแรงของลมไม่เคยเห็นแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆตามคำพยากรณ์มันกระโชกแรงเป็นบางครั้งจนกระทั่งพร้อมลมกับฝนอย่างรุนแรง4 เมตรที่นี่ไม่เคยท่วมเพราะมันเป็นเนินก็เรียกท่านนะ45 บาทไปนั่งไปกลับได้สบาย45 บาทเมื่อให้500มีรถไฟ500รถทัวร์500ให้มันรวมหมดนะ500นี่500รวมหมดใช่ไหมครับมันมีอะไรอีกอย่างนึง500เหมือนกันนี่แหละรวมหมดเลยโดยสารทั้งหลายเคยดักแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม